7 วินาทีนี้ถ้าคุณยังเชื่อว่าชัยชนะบนสังเวียนมวยไทยมันมาจากการฝึกซ้อมเพียงอย่างเดียวคุณกำลังคิดผิดเพราะในเงามืดของค่ายมวยโบราณมีการเล่นไม่ซื่อที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่คือการเปิดโปง5 อาคมลับศาสตราวุธทางจิตวิญญาณที่นักมวยสายดำใช้โกงขีดจำกัดของมนุษย์เปลี่ยนเนื้อหนังให้เหนียวเหมือนเหล็กและสะกดจิตคู่ต่อสู้ให้แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มชกหลังจากนี้ผมจะกระชากความลับที่คุณไม่เคยรู้ขึ้นมาจากหลุมเอาให้เห็นกันชัดๆว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าชนะแบบเหนือชั้นบางครั้งมันก็แลกมาด้วยวิธีที่สุดสกปรกเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำดำดิ่งสู่ด้านมืดของสังเวียนณตอนนี้เลยถอยเวลากลับไปในยุคที่ผืนแผ่นดินยังชุ่มไปด้วยเลือดยุคที่ไม่มีนวมหนาๆไม่มีกรรมการคอยห้ามมวยมีแค่เชือกป่านชุบน้ำมันผสมเศษแก้วพันสลับไปมารอบหมัดนักมวยโบราณไม่ได้สู้เพื่อเงินรางวัลหรือถ้วยเกียรติยศแต่พวกเขาสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในสนามรบและลานประลองที่เดิมพันด้วยหัวหลุดออกจากบาในโลกใบนั้นร่างกายมนุษย์มันเปราะบางเกินไปกระดูกหักได้เนื้อฉีกได้ถ้าคุณอยากรอดคุณต้องพึ่งพาสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเท่านั้นพวกจอมขมังเวทและครูมวยยุคเก่าจึงไม่ได้ฝึกแค่พละกำลังทางกายภาพแต่พวกเขาเจาะลึกเข้าไปในโลกของจิตวิญญาณวิทยาศาสตร์โบราณที่พวกต่างชาติไม่เคยเข้าใจพวกเขาสร้างระบบเกราะป้องกันตัวที่เรียกว่าอาคมคงกระพันชาตรีขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นจักรกลสังหารที่ไม่รู้จักเจ็บปวดบันทึกสมุดข่อยโบราณยุคสงครามยุทธหัตถีมีการระบุเอาไว้ชัดเจนเกี่ยวกับตารางการฝึกมวยควบคู่ไปกับการเข้าพิธีชุบตัวในถ้ำปิดซึ่งนักรบกองอาธมาตทุกคนต้องผ่านการกินว่านยาและนอนบนใบตองกล้วยตานีที่ลงยันกำกับไว้ตลอด7 ราตรีเพื่อสมานกระดูกให้เหนียวแน่นกว่าคนปกติเริ่มชิ้นแรกมงคลเสาถักแห่งมนตรามันไม่ได้ทำจากด้ายดิบโรงงานแต่ถักขึ้นจากด้ายตราสังที่สัปเหร่อแกะมาจากหัวศพตายโหงที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารจอมขมังเวทต้องทำพิธีพลีประหารสะกดวิญญาณและสาวได้กลางป่าช้าพร้อมบริกรรมคาถานารายพลิกแผ่นดินเพื่อกลับร้ายกลายเป็นดีแกนกลางด้านในสอดไส้ด้วยกระดาษสาที่ทำจากต้นไม้กลางป่าลึกลงยันโสรถมงคลที่สุดแห่งยันสายปกป้องแฝงตัวเลขแทนพระพุทธคุณ16 ชั้นฟ้า15 ชั้นดินการจานต้องกลั้นหายใจสวดคาถาอิติปิโสรัตนมาลาทุกตัวอักษรตอนใช้งานนักมวยจะสวมดุมๆไม่ได้ครูมวยต้องหมุนมงคลตามเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดทวารรับพลังครูพร้อมสวดอุอากะสะและตอนถอดต้องหมุนทวนเข็มเพื่อปิดทวารระบายความร้อนทางจิตไม่เช่นนั้นนักมวยจะเกิดอาการบ้าพลังคลั่งไม่หยุดหลังลงเวทีและสิ่งที่คุณต้องรู้คือความลับเรื่องแรงครูการสวมมงคลที่ประจุพลังสมาธิขั้นสูงจะกระตุ้นคลื่นสมองให้อยู่ในสภาวะตื่นตัวขั้นสุดหากมงคลถูกวางต่ำกว่าเอวหรือมีผู้หญิงเดินข้ามสภาวะจิตจะตกหวบระบบหมุนเวียนเลือดและประสาทจะชกฉับพลันอาคมจะเกิดอาการคัดหรือตีกลับนักมวยคนนั้นจะหมดสติกลางอากาศทันทีเพราะเกราะจิตวิญญาณแตกสลายไปแล้วอ้างอิงจากใบลานสายวัดประดู่ธงธรรมพระนครศรีอยุธยากฎเหล็กของการรักษาเครื่องมงคลคือห้ามให้ผู้ใดที่ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาสัมผัสเด็ดขาดหากฝ่าฝืนคาถาจะเสื่อมถอยทันทีและผู้ครอบครองจะถูกธรณีสูบหรือเกิดอาการคลุ้มคลั่งเพราะรักษาแรงครูไว้ไม่ได้ชิ้นที่2พันอยู่ตรงต้นแขนประเจียดผ้าดิบที่ตัดมาจากผ้าคลุมหน้าศพพรายโดยเฉพาะศพหญิงตายทั้งกลมที่เฮี้ยนจัดเพราะผ้าชิ้นนี้ได้ซึมซับลมหายใจสุดท้ายและพลังงานเฮี้ยนของดวงจิตมาอย่างเต็มเปี่ยมก่อนนำมาซักด้วยน้ำมนต์กลางแจ้ง7 วัดน้ำหมึกที่ใช้จานยันผสมจากผงถ่านคราบเมนน้ำขันจากว่านสบู่เลือดและเลือดไก่ดำหางขดเพื่อให้ตัวยันมีชีวิตและกินเลือดฝั่งตรงข้ามยิ่งชกจนเลือดนองประเจียดจะยิ่งแสดงฤทธิ์เดชเรื่องพวกนี้
ถ้าฟังแล้วยังมีคำถามค้างคาใจหรืออยากรู้ลึกไปถึงต้นตอของวิชาไหนเป็นพิเศษสลัดความลังเลทิ้งไปแล้วก้าวเข้ามาที่ช่องสิ้นสงสัยของเราใครอยากสิ้นความสงสัยเรื่องอะไรไม่ว่าจะสายมูสายมวยหรือตำนานมืดที่คุณคาดไม่ถึงคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยผมรออ่านอยู่แล้วเจอกันที่ช่องสิ้นสงสัยครับเอาล่ะสับศอกกลับเข้าเรื่องประเจียดต่อที่น่าสนใจคือการแยกสำนักเวทที่คุณไม่เคยรู้ถ้าคุณเห็นยันตรีนิสิงเหหรือยันนวหรคุณบนผ้าประเจียดนั่นคือสายภาคกลางสำนักวัดประดู่สงธรรมเน้นล้อมกรอบจิตใจไม่ให้สั่นกลัวบุกแบบมหาอุดและแคล้วคลาดสุขุมแต่ถ้าขยับลงใต้ไปที่ตักศิลาเขาอ้อประเจียดจะถูกลงด้วยยันนอโมตัวผู้ตัวเมียหรือยันพิชัยสงครามดวงตราจักรพรรดิอักขระดุดันดึงพลังธาตุไฟในร่างกายให้เดือดพล่านร่างกายจะหลั่งสารความตื่นตัวออกมาในระดับสูงสุดเน้นตบะเดชาชนแหลกไม่สนโลกส่วนสายล้านนาจะใช้ตัวเมืองทำยันหนีบสะกดจิตศัตรูให้ตาพล่ามัวยามสบตาตอนผูกประเจียดที่ต้นแขนนักมวยต้องเบ่งกล้ามเนื้อและท่องคาถานะอุดโมอัดเพื่อปิดกั้นเส้นเลือดใหญ่ไม่ให้เลือดไหลทะลักหากถูกของมีคมฟันแขนและมีข้อห้ามเด็ดขาดคือห้ามกินเนื้อสุนัขมะเฟืองหรือลอดใต้ราวตากผ้าเพราะรังสีขาวจะไปหักล้างคลื่นคาถามหาอุดให้สลายไปทันทีในแง่ของหลักฐานเชิงประจักษ์บันทึกสงคราม9ทัพมีการจดบันทึกของแม่ทัพฝั่งพม่าที่รายงานกลับไปยังกรุงอังวะว่าทหารไทยบางกองพันที่ผูกผ้าประเจียดสีแดงไว้ที่ต้นแขนสามารถวิ่งฝ่าดงกระสุนปืนไฟเข้ามาสับศอกใส่ทหารพม่าได้โดยที่กระสุนทำได้แค่เพียงทำให้เสื้อผ้าไม่เกรียมแต่ไม่สามารถเจาะทะลุผ่านผิวหนังเข้าไปได้เลยแม้แต่น้อยชิ้นที่3ดำดิ่งลงไปใต้ชั้นผิวหนังรอยสักยันต์ตราประทับเลือดที่เปลี่ยนร่างกายมนุษย์ให้กลายเป็นโล่สะท้อนศาสตราวุธสูตรลับหมึกสักโบราณผสมผงกระดูกจากกะโหลกส่วนหน้าผากหรือปั้นเหน่งของอาจารย์ศักรุ่นก่อนผสมดีเสือโคร่งและดีหมีเพื่อยืมพลังสมาธิและดวงจิตครูมาสถิตในผิวหนังโดยตรงโดยยันเฉพาะทางสายมวยอย่างยันหนุมานเชิญธงมันคือกราฟิกคาถาที่ทำหน้าที่ดึงสภาวะจิตหลุดพ้นหรือที่เรียกกันติดปากว่าของขึ้นเมื่อนักมวยได้ยินเสียงกลองแขกโอยมวยหรือกลิ่นธูปคลื่นเสียงจะกระตุ้นสัญชาตญาณดิบให้เข้าสู่โหมดภวังค์จิตดึงพลังงานสำรองจากกล้ามเนื้อออกมาใช้ได้เต็มร้อยร่างกายจะขยับรวดเร็วผิดมนุษย์และไร้ความเจ็บปวดโดนเตะนักแข้งแทบหักก็ยังเดินหน้าต่อส่วนยันเกราะเพชรคือสายตั้งรับดึงบทสวดมนต์ยอดพระกันไตรปิฎกมาเรียงไขว้กันเป็นรูปตารางหมากรุกมันคือข่ายเพชรระนาบ2มิติบนผิวหนังที่คอยกระจายแรงกระแทกจากกำปั้นให้แผ่ออกไปไม่ให้เข้าจุดสำคัญของอวัยวะภายในพลังทำลายล้างจะสะท้อนกลับไปหาคนชก2เท่ายิ่งออกแรงชกแรงเท่าไหร่หมัดคนชกนั่นแหละจะแตกจนถึงกระดูกหลังจากสักเสร็จอาจารย์จะใช้เหล็กจานร้อนๆหรือใบพลูเสกหน้าไปที่รอยสักเพื่อปลุกหมึกแต่ระวังอย่าสักมั่วซั่วเด็ดขาดเพราะหากเกิดอาการยันตีกันธาตุในร่างกายจะแปรปรวนคลุ้มคลั่งบังคับร่างไม่ได้จนหัวใจวายตายกลางเวทีรายงานชันสูตรพลิกศพของกองพิสูจน์หลักฐานในอดีตช่วงปีพ.ศ. 2500 เคยบันทึกเคสของนักเลงสายมวยคาดเชือกคนหนึ่งที่ถูกคู่อริรุมแทงด้วยมีดปลายแหลมกว่า30แผลแต่สภาพศพกลับไม่มีบาดแผลที่เปิดอ้าเลยมีเพียงรอยช้ำแดงเป็นจ้ำๆทั่วร่างกายบริเวณที่สักยันเกราะเพชรส่วนสาเหตุการตายที่แท้จริงเกิดจากอวัยวะภายในบอบช้ำจากแรงกระแทกซ้ำๆเท่านั้นผิวหนังภายนอกไม่มีเลือดออกแม้แต่หยดเดียวชิ้นที่4ของขลังซ่อนเร้นพิสมรและตะกุดพิสมรทำจากใบลานตากแห้งจากต้นลานที่ขึ้นกลางป่าชามันจะดูดซับสารอาหารและพลังงานจากซากศพจนกลายเป็นลานตายพรายที่มีความขลังในตัวนำมาจานยันหัวใจมหาอุดแล้วม้วนถักด้วยด้าย7 สีส่วนตะกุดคือแผ่นตะกั่วรีดบางลงยันมหาอุดนี่คือยุทธศาสตร์ลับที่ไม่มีใครบอกคุณนักมวยโบราณไม่ได้ผูกมันไว้ที่เอวให้ศัตรูแก้ทางได้ง่ายๆพวกเขากลืนก้อนคำถามลงคอแล้วเลือกที่จะอมตะกรุดสาริกาไว้ในปากแผ่นตะกั่วจานด้วยคาถาสาริกาป้อนเหยื่ออมไว้ใต้ลิ้นระหว่างชกเมื่อตะโกนหรือถมน้ำลายใส่หน้าคู่ต่อสู้น้ำลายจะกลายเป็นน้ำมนต์สะกดจิตทำให้ฝั่งตรงข้ามขวัญหนีดีฝ่อมือไม้อ่อนแรงหรือซ่อนไว้ใต้ส้นเท้าในเคล็ดวิชา
ตบแผ่นดินลงยันธรณีสารหรือพระยาพาลีรูปหลังทุกครั้งที่กระทืบเท้าลงพื้นสังเวียนจะส่งคลื่นพลังงานข่มพูดผีเจ้าที่และทำลายสมาธิคู่ต่อสู้ให้ก้าวขาไม่ออกประสาทสั่งการช้าลงบางรายเย็บซ่อนตะกรุดเนื้อชินไว้ใต้ผ้าโพกหัวเพื่อป้องกันการถูกสับศอกเข้ากลางกระหม่อมซึ่งเป็นจุดตายที่อันตรายที่สุดฝั่งตรงข้ามที่รู้แก้วจะแก้ทางด้วยคาถานารายถอนจักรหรือพกใบไม่รู้นอนอย่างใบมยราบเสกมาตัดไม้ข่มนามเพื่อถอนพลังมหาอุดของตะกรุดฝั่งเราให้สลายไปในพริบตาชิ้นสุดท้ายวิทยาศาสตร์มืดที่ผสมเวทมนต์ว่านและน้ำมันอาคมการอาบน้ำว่านสบู่เลือดว่านเพชรหลีกหรือว่านไพรดำต้องทำในกะลาตาเดียวกลางแจ้งยามค่ำคืนเจาะลึกในแง่กายภาพยางของว่านสบู่เลือดมีสารฝาดสมานสูงมากเมื่อทาผิวจะทำให้โปรตีนในชั้นผิวหนังจับตัวกันแน่นขึ้นผิวจะหดตัวหนาขึ้นชั่วคราวและทนต่อการขีดข่วนเมื่อฉโลมทับด้วยน้ำมันงาดิบที่เคี่ยวร่วมกับว่าน108 ชนิดผิวจะลื่นและหนืดสูงจนกลายเป็นฟิล์มเคลือบผิวทำให้มวยสายจับล็อกจับไม่อยู่หลุดมือตลอดเวลาและเมื่อถูกฟันหรือถูกตีผิวหนังจะเกิดสภาวะแมลงวันไม่ได้กินเลือดสารเคมีจากว่านยาเสกจะเร่งกระบวนการแข็งตัวของเลือดแบบฉับพลันเนื้อเหนียวหนึบจนอาวุธเด้งออกแต่นี่คือราคาที่ต้องจ่ายสารพิษสะสมจากว่านบางชนิดจะเกิดอาการว่านกินตัวซึมเข้าตับและกระแสเลือดทำให้ผิวหนังกลายเป็นสีเขียวคล้ำร่างกายสู้ผอมและอายุสั้นในที่สุดทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงแต่งแต้มขึ้นมาให้คุณฟังสนุกแต่มันคือกฎความจริงในโลกของศาสตร์มืดที่ขับเคลื่อนด้วยพลังจิตและสมาธิขั้นสูงสุดคำเตือนจากครูบาอาจารย์รุ่นก่อนยังคงขลังและน่ากลัวจนถึงวันนี้ของทุกชิ้นมีครูมีเจ้าของและมีราคาที่ต้องจ่ายถ้าคุณจิตไม่แข็งพอแต่อยากจะลองดีกับอาคมสายนี้พลังงานเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมากัดกินจิตใจของคุณเองจนคุณกลายเป็นคนบ้าคลั่งเสียสติก่อนที่มวยจะเริ่มชกบนสังเวียนซะด้วยซ้ำคิดให้ดีก่อนจะก้าวเท้าเข้าสู่โลกที่มองไม่เห็น